ตามดูชูชิหนีแล้วชูชิหนีชูชิกับปลาทูคู่กับนี่ชูชิชูชิชูชิปลาทูอยากเล่นด้วยชูชิไม่อยากเล่นด้วยปลาทูชอบแย่ปลาทูชอบแย่ให้หยุดท่านโอ้โหชูชิไม่อยากเล่นด้วยชูชิเนี่ยอายุ11ขวบแล้วนะเจ้าปลาทูแย่ชอบแย่ชูชิไม่อยากเล่นด้วยนี่เฝ้าร้านดอกไม้นะครับเฝ้าหน้าร้านดอกไม้เพื่อขายของให้ดีนะครับรู้ป่ะเจ้าปลาทูขายของให้ดีนะขายให้หมดนะรู้ป่ะขายให้หมดนะครับชูชิชูชิตอนนี้สงบศึกกันก่อนเล่นกันเหนื่อยแล้วสงบศึกเจ้าชูชินี่แก่แล้วนี่11จะเข้า12ขวบแล้วนะเจ้าชูชิตอนคิสุก็จะแก่แล้วเจ้านี่1ขวบเจ้าปลาทูนี่เป็นหมาที่เก็บมาเลี้ยงนะครับเพิ่งเอามาเขาชอบแย่ครับแย่ไม่กัดกันนะครับชอบแย่เจ้าซูชูชิเนี่ยปกตินั้นจะไม่ยอมให้หมามาใกล้ๆนะแต่พอเจอเจ้าตัวนี้ตัวเล็กจะชอบก็จะไม่กัดปกติจะกัดเล่นกันเหนื่อยตัวนี้สงบสึกกว่าหมากับร้านดอกไม้ร้านดอกไม้ก็แถวปากคลองตลาดนะครับนี่ครับตอนนี้ช่วงเฝ้าระวังก็ตลาดก็จะเงียบๆหน่อยนี่ครับชมบรรยากาศไปด้วยชมหมาไปด้วยครับหมาน่ารักน่ารักเจ้าสองตัวนี้อยู่แถวปากคลองตลาดนะคืออยู่แถวปากคลองตลาดด้วยอยู่นครปฐมด้วยไปมานี่เรามาเลี้ยงอาบุญนะครับเก็บมาเลี้ยงต้นไม้ใหม่ผอมโซแล้วตอนนี้พาไปหาหมอเรียบร้อยนะก็หาหมอฉีดวัคซีนเรียบร้อยเป็นหมอที่ฉลาดหมาพันธุ์อะไรเขาลองดูนะครับชอบเลียตัวนี้ชอบเลียเจ้าปลาทูชอบเลียชูชิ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 นี่11ขวบแล้วเจ้าชูชินี่มาอยู่ในคลิปหน้าช่องสมเอ็มเอ็มนะครับไปหาดูได้นะครับชูชิเคยพลาดพังเสียตัวให้บีเกิลอายุ1ขวบแล้วก็มีลูกคอกออกมา6ตัวเราให้เขาเล่นกันน่ะมาให้เล่นกันกับเจ้าบีเกิลเอิญไปพลาดพังผสมพันธุ์กันก็ได้ลูกมา1คอกไอ้ตัวนี้ตัวเมียนะนี่ถ้าเกิดตัวเมียทั้งคู่ก็เล่นกันได้ไม่ต้องกลัวท้องครับเจ้าบีเกิลก็อยู่ที่นครปฐมลูกออกมาก็ไปดูในคลิปได้ครับในคลิปสวยสุนัขกับดอกไม้ขอบคุณนะครับชอบก็เราจะมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับส่วนเจ้าปลาทูเนี่ยจะมีคลิปสั้นๆคลิปสั้นของ YouTube นะครับไม่เกิน1นาทีเราจะมีให้ชมเรื่อยๆพาเดินเที่ยวเดินอะไรเงี้ยส่วนเจ้าชูชินี่เดินไม่ไหวแกสุนัขนี่11ขวบนี่ก็แก่แล้วนะมีคลิปนะครับในช่องผมไอเทมนะเข้าไปเปิดดูได้นะครับขอบพระคุณนะครับที่รับชมกันชมความน่ารักของสุนัขครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เฝ้าระวังก็จะไปถ่ายคลิปตามนอกไม่ได้ก็ชมดอกไม้สวยๆกับหมาน่ารักขอบคุณครับสวัสดีครับ